กลับมาพบกับคิส DIY ค่ะวันนี้มีไอเดียขนมปังน่ารักมาฝากกันด้วยเราจะทำขนมปังของเราให้มีความน่ารับประทานมากๆด้วยผลไม้อย่างส้มสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ค่ะไปดูวิธีทำขนมปังหน้าเนยเป็ดน้อยกันเลยเราจะเริ่มที่เตรียมผลไม้กันก่อนนะคะทำให้เป็นรูปทรงแบบนี้จากนั้นก็เอาขนมปังที่เราทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวางสตรอเบอรี่ที่เราตัดเป็นชิ้นลงไปค่ะต่อด้วยวางส้มลงไป2ชิ้นค่ะตรงนี้เป็นปากของเป็ดนั่นเองทำตาของเขาด้วยการวางบลูเบอรี่ลงไป2ลูกแบบนี้นะคะแค่นี้ขนมปังหน้าเนยเป็ดน้อยของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ